สวัสดีค่ะพบกับช่องพาไปบายผองเพื่อนวันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพากันนะคะสำหรับค่าเข้าบัตรก็คือคนละ80 บาทเท่านั้นเลยค่ะด้านในก็จะมีสัตว์น้ำต่างๆมากมายให้ดูเลยค่ะ
คุณทุกท่านที่ติดตามช่องพาไปบาย